ลวกอลังการจะให้เรากินพร้อมเราบอกให้บอกจะคือสิบัวของแปลกได้ตั้งแต่เป็นยอดบียังให้ก่อนนั้นจะไปกินที่ไหนน้องแกไม่ได้กินแล้วเขาพูดอ่ะโต๊ะลืมเด้อโต๊ะหันนะโต๊ะแม่โต๊ะโต๊ะไหนตั้งเลยโต๊ะไหนฉันเด็กว่าเด็ก